จราชนตอนที่ 27คุณซื้อคุณเข้าใจผิดแล้วผมแค่อยากปกป้องช้างซาเท่านั้นปกป้องช้างซาเหรอเบื้องบนเคยมีคำสั่งลงมาว่าให้สละช้างซาถอยกลับเหินหยางเก็บแรงเอาไว้เพื่อต่อสู้อีกครั้งแต่ก็มีบางคนที่ไม่ฟังนายต้องรู้ว่าทหารมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งคนแท้เสียกล้าขัดคำสั่งนั่นคือการไม่ซื่อสัตย์ต่อวินัยไม่ซื่อสัตย์ต่อก๊กมินตั๋งไม่ซื่อสัตย์ต่อกรรมาธิการนายคิดดูให้ดีพอละไม่พูดเรื่องนี้แล้วเรื่องของปาเกอเป็นยังไงบ้างมีความคืบหน้ายังไม่มีความคืบหน้าครับงั้นก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะสิหัวหน้าฉันจะบอกให้ชัดเจนนะผู้บังคับการไม่พอใจการทำงานของนายในช่วงนี้เอามากๆฮะวินหงเซินจับสมุดรหัสไว้ไม่ปล่อยนายก็ปล่อยเขาไปในฐานะหัวหน้าเหมือนเย่หมิงก็คนหนึ่งแล้วตอนนี้ยังมีหงเซินมาอีกเพิ่มมาอีกคนนายทำให้พวกเขาเหิมเกริมกำเริบเสบสารผมทำเพื่อผลประโยชน์ของก๊กมินตั๋งเรื่องนี้ฉันไม่สงสัยเลยสักนิดแต่นายต้องรู้ว่าศัตรูตัวฉกาจที่สุดของก๊กมินตั๋งนอกจากคนญี่ปุ่นแล้วยังมีใครอีกพรรคคอมมิวนิสต์คนที่โทรหาสำนักข่าวคือหมี่หลานผลลัพธ์นี้ไม่นับว่าอยู่เหนือความคาดหมายของเหวินเย่หมิงถ้าหมี่หลานเข้าร่วมปฏิบัติการในวันนี้ด้วยถึงขั้นมีบทบาทเป็นผู้บัญชาการอย่างน้อยก็แสดงว่าเขามีตำแหน่งสูงในเครือข่ายสายลับญี่ปุ่นที่ฉางซามีความเป็นไปได้ว่าจะพอๆกับจงฟางและที่น่ากลัวกว่านั้นคือเขามีส่วนร่วมในปฏิบัติการทั้งหมดแต่กลับไม่เปิดเผยร่องรอยสุดท้ายยังหนีไปได้สำเร็จอีกผู้หญิงคนนี้รับมือยากกว่าที่เธอคิดไว้เธอต้องบอกเรื่องนี้กับหวินหงเซินเร็วเข้าสิใช่นี่นะนายเล่นอะไรเนี่ยใช่เลยชนะแน่นอนเลย ใช่ได้ ดีมากตามที่ฉันบอกสิดีพ่ออีกแล้วนั่นน่ะสินี่ฟังเราเนี่ยมองไม่เล่นแบบนี้ไงเอาอีกสิลุยเลยเอาเลย ได้เลยหัวหน้าเหวินวินหงเซินล่ะไม่รู้ครับเขาออกไปแล้ว พวกนายไม่มีอะไรทำเหรอต้องมาเล่นไพ่กันตรงนี้ถ้าว่างจะรู้สึกเบื่อก็ไปยิงเป้าที่สนามยิงไม่งั้นก็ไปฝึกที่ห้องฝึก2 ชั่วโมงครับอะไรอ่ะเขามายุ่งเรื่องของทีมเราทำไมกันเนี่ยเอาเล่นต่อหัวหน้าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับแผนการทั้งหมดของผู้บังคับการไม่ว่าจะป้องกันไม่ให้พรรคคอมมิวนิสต์เข้ามามีอำนาจดำเนินการกวาดล้างพรรคของท่านอธิการบดีไม่ว่าจะแซ่เสวียขัดคำสั่งท่านอธิการบดีหรือจะเป็นเฉินลี่ฟูแห่งสอบสวนกลางที่พวกเรากำลังต่อสู้อยู่เพราะงั้นแล้วจึงจำเป็นต้องคุมตัววินหงเซินกลับฉงชิ่งยืนยันข้อสงสัยว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์ผมจะทำตามคำสั่งแล้วหยางจือหมิงล่ะครับนี่คือภารกิจที่2ที่ผู้บังคับการมอบหมายให้นายสืบสวนหยางจือหมิงอย่างลับๆมี2หลักการ 1. อย่าทำให้เขาแตกตื่น 2. ต้องมีหลักฐานแน่นอนคนอย่างหยางจือหมิงมีเบื้องบนแข็งแกร่งถ้าไม่มีหลักฐานพวกเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เข้าใจครับไปเร็วเข้าไปเดี๋ยวพวกคุณจะทำอะไรนี่ปล่อยฉันออกไปฉันเป็นแค่นักข่าวนะฉันยังเป็นเสรีชนฉันมีอิสระในการพูดฉันมีสิทธิ์รายงานความจริงรอฉันออกไปก่อนฉันจะเขียนสิ่งที่เกิดขึ้นในหน่วยข่าวกรองตั้งแต่ต้นจนจบเลยฉันจะไม่ยอมเด็ดขาดหัวหน้ากลับมาแล้วเหรอครับมีอะไรเลยเว่ยเสี่ยวจินสร้างห้องมืดในบ้านของแฟนสาวลูกน้องผมคนหนึ่งเข้าไปค้นพบรูปถ่ายน่าสงสัยในห้องนั้น2 ใบครับเข้าไปคุยข้างในลูกไม้พวกนี้ของนายฉันรู้ดีเมื่อเช้านี้ไปทำอะไรที่กองบังคับการตำรวจจงใจเตือนให้รู้ตัวคนที่โทรหาหลิงหานคือหมี่หลานครับสายที่โทรไปห้องทำงานของหลิงหานเมื่อวานตอนเช้าโทรมาจากตู้โทรศัพท์นี้ครับ
อีกอย่างเสื้อผ้าที่วินหงเซินใส่ในรูป เป็นชุดที่เขาใส่เมื่อวานจริง นายอยากจะสื่ออะไร ๆ ผมคิดว่าวินหงเซินโทรมาโดยการปลอมเป็นหมี่หลาน เป้าหมายเขาคือ อยากให้พวกเราเชื่อว่าลิงหานเป็นหนอนมันไส้ครับ คุณไปไหนกันแน่นะ ฮัลโหล มาที่ห้องทำงานฉันหน่อย ค่ะ จะไปได้ยังไงอะเขาจะเป็นคอมมิวนิสต์ได้ยังไง คนรายงานคือใครหนิงหานใช่ไหม ต้องเป็นเขาแน่ วินหงเซินกำลังสืบเขาอยู่ ดังนั้นเขาจึงแว้งกัด เธอแน่ใจเหรอว่าเขาไม่มีพิรุธคนที่โทรมาห้องทำงานหลิงหานก็คือเขา ฉันบอกเธอแบบนี้แล้วกัน ผู้บังคับการคิดว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์เขาก็ต้องเป็น เราต้องทำให้ข้อกล่าวหาของเขาเป็นจริง และลากยางจือหมิงออกมาสอบสวนให้ได้ นี่มันตรรกะของโจรชัดๆ นี่เวลาไหนแล้วยังจะสู้กันภายในอีก เพื่อที่จะปรับตามความคิดของผู้นำ ไม่มีแม้แต่หลักฐานยืนยันผู้กระทำความผิด อาจารย์ พวกเราใช้ชีวิตอยู่ใต้กระบอกปืนศัตรูทุกวัน สุดท้ายแม้แต่สิทธิ์แก้ต่างให้ตัวเองก็ไม่มี ผู้นำแบบนี้ยังต้องจงรักภักดีอีกเหรอ หุบปากซะ เธอรู้ไหมว่าพูดอะไรออกมา ตอนเธอเพิ่งเข้ามา ฉันสอนอะไรเธอลืมแล้วเหรอ ตอบฉันมา ในฐานะทหารของก๊กมินตั๋งอย่าสงสัยการตัดสินใจของผู้นำสิ่งเดียวที่พวกเราทำได้คือทำตามคำสั่ง และจงรักภักดีอย่างแท้จริง ดี ฉันอยากให้เธอทำตามคำสั่ง และจงรักภักดีอย่างแท้จริง อาจารย์ ฉันขอสั่งเธอ รีบไปหาสมุดรหัสในมือของหงเซินมาเดี๋ยวนี้ แล้วก็ห้ามแอบส่งข่าวให้เขา ถ้าหากเจอเขาแล้วก็ห้ามเอามือเด็ดขาด แต่บัดนี้เขาคือศัตรูของก๊กมินตั๋งเผชิญหน้ากับศัตรูควรทำยังไงต้องให้ฉันสอนไหม ความรู้สึกที่เธอมีต่อเขาลึกซึ้งขนาดนี้แล้วเหรอ ตอบฉันมา วางใจได้ค่ะ ฉันรู้ว่าตัวเองควรทำยังไง หัวหน้าเหวินของที่คุณต้องการครับ ขอบคุณ ไม่เป็นไรครับ ถ้าคิดจะแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าของหวินหงเซินมีเพียงทางเดียวเท่านั้น นั่นคือยืนยันว่าหลิงหานเป็นหนอนบ่อนไส้ตัวจริง เพราะคำพูดของสายลับญี่ปุ่น เห็นได้ชัดว่าเชื่อถือไม่ได้หวนเย่หมิงไม่มั่นใจว่าจะเจอช่องโหว่ของหลิงหานในเวลาสั้นๆได้ แต่เธอไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เวลาของเธอกับหวินหงเซินเหลืออยู่ไม่มากแล้ว รูปนี้เว่ยเสี่ยวจินเป็นคนถ่ายจริงๆผมรู้สึกมานานแล้วว่าหวินหงเซินมีพิรุษจึงให้เว่ยเสี่ยวจินจับตาดูเขาหัวหน้ารูป2 ใบนี้รวมกับรายชื่อในมือของคุณคนนั้น ตอนนี้ผมพ้นข้อสงสัยแล้วใช่ไหม นายเป็นคนโทรไปหาเรื่องหงเซินใช่ไหม ครับ ผมมีสิทธิ์รายงานผู้บังคับการโดยตรง อย่าพิสูจน์ว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์หรือว่านายไม่ต้องมีหลักฐาน หัวหน้า ถ้าผมเดาไม่ผิด ตอนนี้หวินหงเซินน่าจะหลบหนีไปแล้ว นายหมายความว่าอะไร ฮัลโหล คุณชายลองจิงหวีเองค่ะ ว่าไง ที่บ้านมีอะไรเหรอ เปล่าค่ะ ตอนคุณอยู่ที่เซี่ยงไฮ้สั่งจองกระดุมแขนเสื้อไว้ใช่ไหมคะ ใช่แล้ว ส่งมาแล้วเหรอ ใช่ค่ะเพิ่งส่งมาค่ะ ฉันเก็บไว้ในลิ้นชักด้านซ้ายของโต๊ะหนังสือในห้องคุณนะคะ ได้ ฉันรู้แล้ว ในสายนี้สาวใช้ของเขาที่ชื่อจิงอีเป็นคนโทรมา ถึงหงเซินจะสั่งกระดุมแขนเสื้อไว้คู่หนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องโทรแจ้งเขาโดยเฉพาะ นอกจากกระดุมแขนเสื้อคู่นี้สำคัญมาก หรือไม่ต้องโทรบอกก็ได้ สรุปแล้วต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแน่ เชื่อว่าคุณก็ฟังออก ตอนที่จิงอีโทรมาความเร็วในการพูดและท่าทางนิ่งมาก มีความเป็นไปได้2 อย่าง 1. เขาเป็นคนที่อยากโทรไปเอง 2. เป็นคนที่เขาไว้ใจมากบอกให้เขาโทรไป ผมเชื่อว่าเป็นอย่างที่2
เขารู้จุดประสงค์ที่คุณซื้อมาฉางซาผ่านช่องทางที่น่าเชื่อถือ เพราะงั้นจึงโทรไป อีกอย่างหลังจากฮงเซินรับสายนี้เสร็จก็ออกจากสาขาทันที นี่ก็สามารถพิสูจน์การคาดเดาทั้งหมดของผมเมื่อสักครู่ได้ นี่จะอธิบายอะไรได้ล่ะ พวกเราทำอาชีพนี้มีใครบ้างที่ไม่มีช่องทางการติดต่อพิเศษเหรอ ครับ วิธีการติดต่อพิเศษแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นในช่วงเวลาปกติ คุณมีเวลาให้ลังเล แต่ตอนนี้คุณต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ เพราะว่าทุกนาทีที่คุณลังเล โอกาสที่เขาจะหลบหนีไป ก็มีเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นายใช้คำว่าเดี๋ยวนี้ ฉันควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรไม่ต้องให้นายมาสอน ผมคิดว่าคุณซื้อก็คิดเหมือนผม เราจูรีบจับกุมหงเซินเดี๋ยวนี้ แต่ว่า อย่าทำให้เกระเริกเขาถูกสงสัยว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ครับ พ่อหนุ่มฉันขอเตือนนาย บางครั้งทำอะไรต้องเลือกทางหนีที่ไล่ให้ตัวเอง เพื่อไม่ให้มันน่าเกลียดเกินไป ขอบคุณหัวหน้าที่เตือนครับ ผมรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ออกไปเถอะ ตอนบ่ายฉันอยู่ที่นี่ตลอด ไม่มีใครมาหาฉันเลย คุณชายใหญ่ออกมาได้ยังไง นั่นอาหยางใช่ไหมครับ ไม่ใช่ เป็นลูกค้าเก่าของผมมาจ่ายเงินนะ เราเฮ้ย คุณต้องเข้าใจว่า ผมเห็นอาหยางมาจนโต ต่อให้เขาปลอมตัวเปลี่ยนใบหน้า ผมก็จำได้ เกิดเรื่องขึ้นที่บ้านใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ เขาแค่แวะมาดู อาหยางมาแล้วไม่เจอผมที่บ้านต้องเกิดเรื่องแน่ เราเฮ้ย คุณปิดบังผมไม่ได้หรอก เสี่ยวเตา เสี่ยวเตา คุณชาย กลับบ้าน เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆมีอะไรครับ น่าจะเกิดเรื่องกับเสี่ยวซน ฮะ หงเซินยังไม่ไป เขาต้องไปจับหลิงหานแน่ งั้นผมจะไปหาเขาเดี๋ยว ๆ นี้ ไม่ทันแล้วนายก็หาเขาไม่เจอหรอก อีกอย่างหน่วยข่าวกรองก็เริ่มปฏิบัติการแล้ว พวกเราจะต่อต้านพวกเขาไม่ได้ สหายหยางโปรดคำสั่งด้วย สิ่งที่พวกเราต้องทำตอนนี้ ก็คือกวนน้ำให้คุณ มีเพียงแบบนี้ หงเซินถึงจะถอนตัวออกมาได้ ถ้าลงมือในสถานการณ์แบบนี้ ท่านจะต้องถูกเปิดเผยแน่ ผมเอง ถ้าหากต้องเสียสละใครสักคนถึงจะสามารถปกป้องทุกคนได้ คนคนนั้นก็ต้องเป็นผม ไม่ ชีวิตของท่านกับอินหงเซินมีค่ามากกว่าผม นายทำให้พวกเขาพอใจไม่ได้หรอก ไต้ลี่ส่งผู้แทนพิเศษมาอย่างลับๆ เพราะอยากทำให้เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าหากไม่ส่งตัวฉันไป พวกเขาไม่มีทางหยุดแน่ๆ อีกอย่าง ให้ฉันเป็นคนเบี่ยงเบนความสนใจของพวกเขา พวกเราทำอะไรก็จะง่ายขึ้นหน่อย สหายเสี่ยวหู ตั้งแต่วันนี้ไป นายเป็นตัวแทนฉัน รับหน้าที่เป็นผู้นำและคอยสนับสนุนงานของหงเซิน ลากคุณอูออกมา เพื่อเอาข้อมูล แต่ว่า ไม่มีเวลามาแต่แล้ว นายต้องเชื่อมั่นหน่อย เพื่อชัยชนะครั้งสุดท้ายของพวกเราเลือดทุกหยดของพวกเราที่ไหลรินในตอนนี้ จะให้มันเสียเปล่าไม่ได้เด็ดขาด ตอนนี้พวกเราในเรือนจื้อหยางจัดการงานหลังจากนี้ให้เรียบร้อย ครับ คนทรยศ น่าจะเป็นคนส่งข้อมูลที่จางเซียนเฉิงส่งไปรับสหายจากซูเป่ยแต่ว่าเขารู้ไม่มาก
ต่อให้คนญี่ปุ่นคุมตัวเข้าได้ ก็หาทองคำล็อตนั้นไม่เจอ แต่พอเรื่องนี้เกิดขึ้นทางเซี่ยงไฮ้ต้องเกิดสถานการณ์ขับขันแน่ ถ้าพวกเราอยากส่งคนไปอีกก็คงยากแล้ว นี่ก็เป็นสิ่งที่ฉันกังวล ตอนนี้พรรคก๊กมินตั๋งแทบจะปิดล้อม พวกเราไว้รอบด้านแล้ว กองทัพสายที่ 8 กองทัพใหม่ที่ 4 ยังคงยืนหยัดต่อต้านญี่ปุ่น มีทหารหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บ และเสียชีวิตเพราะขาดแคลนยาและเครื่องมือแพทย์ ฉันได้ยินมาว่าตอนผ่าตัดรักษา ไม่มียาชา ทหารหลายคนต้องเจ็บจนตายทั้งเป็น ดังนั้น ฉันกับมู่จือพยายามอย่างเต็มที่เพื่อขนย้ายทองคำล็อตนั้น เพราะอยากใช้มันมาซื้อยาตะวันตกและอุปกรณ์ทางการแพทย์ มีมันแล้วมันจะช่วยชีวิตสหายพวกเราได้หลายคน ดังนั้นเหล่าตู้ พวกเราต้องขนย้ายทองคำล็อตนี้ไป ก่อนที่ทุกคนจะรู้ตัว พวกเราเหรอ ใช่ นายรีบถอนตัว ไปเซี่ยงไฮ้ทำภารกิจที่สหายจางเซี่ยนเฉิงยังทำไม่เสร็จ ครับ มีแผนปฏิบัติการหรือยังครับ หลังจากนายถึงเซี่ยงไฮ้หาคนติดต่อก่อน คนนี้ชื่อหลิวเหมาหัว ตัวตนของเขาคือรองผู้จัดการใหญ่บริษัท SSBC Trading เขาจะช่วยนายหาที่พักที่เซี่ยงไฮ้ให้ รหัสลับติดต่อของผู้นายคือ ผมจำได้แล้ว พอนายจัดหาที่พักเรียบร้อย รีบไปเขตเช่าฝรั่งเศส ตรงข้ามโรงภาพยนตร์กัวไทย จะมีศูนย์บริการรถยนต์หงหลง นายไปหาหลี่หุยเฟินเท่าแก่เนี้ยศูนย์ก่อนแล้วกัน คุณหลี่หุยเฟินเป็นสหายที่ซื่อสัตย์ของพรรคเรา เธอเคยช่วยเคลื่อนย้ายสหายอู่หาว พอนายเจอเธอแล้ว นายก็บอกเธอว่า อาการป่วยน้องชายคนโตดีขึ้นหรือยังอาห้าที่บ้านให้ผมมาเยี่ยมเขา เธอก็จะเข้าใจ รหัสลับนี้ในพรรคมีไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ ถ้าไม่ถึงคราวจำเป็น พวกเราจะไม่ใช้ความสัมผัสนี้ แต่ตอนนี้สถานการณ์ที่เซี่ยงไฮ้ตึงเครียด คุณลีสามารถช่วยพวกเราขนย้ายทองออกไปได้จริงๆเหรอครับ หลังจากเซี่ยงไฮ้ตกต่ำบุคคลสำคัญหลายคนย้ายไปฮ่องกง รถที่พวกเขาซื้อจากฮ่องกงก็นำเข้าจากยุโรปและอเมริกาถึงเซี่ยงไฮ้โดยผ่านศูนย์รถยนต์หงหลง จากนั้นเรือขนส่งสินค้าอังกฤษก็ส่งไปยังสาขาของหงหลงที่ฮ่องกง เส้นทางขนส่งนี้ไม่ใช่ความลับอีกต่อไป คนญี่ปุ่น สถานทูตต่างๆ รวมถึงรัฐบาลก๊กมินตั๋งพวกเขาเข้าใจกันโดยปริยาย ไม่มีทางตรวจสอบ ดังนั้นจึงปลอดภัยมาก ผมเข้าใจแล้ว คุณอยากซ่อนทองคำเอาไว้ในรถ และส่งไปยังฮ่องกงโดยใช้เส้นทางขนส่งนั้น ใช่ ตอนนี้ศัตรูปิดล้อมเส้นทางไปสู่เป่ยอย่างเข้มงวด ดังนั้นพวกเราก็ส่งทองคำไปฮ่องกงซะเลย ให้กองทัพสายที่ 8 ประจำอยู่ฮ่องกงจัดการ วิธีนี้ดี ผมจะเก็บกวาดปิดงานเองครับ ไม่ต้องหรอก งานต่อจากนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันซื้อตั๋วรถไฟให้นายแล้ว เดี๋ยวให้เสี่ยวอูไปส่งสถานีรถไฟ คุณล่ะ ไม่อันตรายใช่ไหม วางใจเธอ ฉันจะถอนตัวอย่างปลอดภัย นี่ก็สายแล้ว ออกเดินทางตอนนี้เลย ผมจะทำภารกิจให้สำเร็จ ดูแลตัวเองด้วย ขึ้นรถเถอะ เมื่อกี้เหล่าตู้บอกฉันว่า ก่อนที่พวกเราจะมา เราเคยโทรมาหาเขาบอกว่าวินหงฉีกลับมาแล้ว พอนายไปส่งเหล่าตู้ขึ้นรถไฟ ก็ไปหาวินหงฉี ครับ คนของเราเจอแค่รถของอินหงเซินแต่ไม่เจอเขา หัวหน้า เขาไม่อยู่ฉางซาแล้วใช่ไหม ไม่มีทาง เขาอยากให้หลิงหานตาย ไม่มีทางไปจากฉางซาหรอก ผู้บังคับการคิดว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์เขาก็ต้องเป็น ตั้งแต่บัดนี้เขาคือศัตรูของก๊กมินตั๋ง
คุณไม่เป็นไรใช่ไหมได้ลากคุณเข้าไปเกี่ยวหรือเปล่า ฉันไม่เป็นไร คุณล่ะ คุณมีแผนอะไร ฉันช่วยคุณได้ ฉันกำลังสืบหลิงหานอยู่ ขอแค่พิสูจน์ได้ว่าเขาน่าสงสัย ข้อกล่าวหาที่เขากล่าวหาคุณ ก็ย่อมเชื่อถือไม่ได้ แต่ว่าคุณก็ใจร้อนเกินไป ต่อให้คุณอยากบังคับให้หลิงหานเผยพิรุษก็จะสับเพร่าแบบนี้ไม่ได้ กลับเป็นฝ่ายถูกเขาหลอกใช้งานเกินไป เดี๋ยวก่อนสะเพร่าเหรอ กลับถูกหลอกใช้หมายความว่าอะไร คุณโทรไปที่ห้องทำงานของหลิงหานใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เพราะเชื่อในการตัดสินใจของคุณ แม้แต่ฉันก็ยังสงสัยว่า คุณจงใจใส่ร้ายหลิงหาน ผมไม่ได้เป็นคนโทร ใครบอกคุณว่าผมเป็นคนโทร พวกเขาถ่ายรูปคุณได้ในขณะที่กำลังโทรศัพท์ในตู้สาธารณะ เวลาสถานที่สอดคล้องกันหมด ใครเป็นคนถ่ายรูปนั้น เว่ยเสี่ยวจินพนักงานทำความสะอาด และเป็นสายของหลิงหานเขารับคำสั่งมาจากหลิงหานที่สะกดรอยตามคุณ ฟิล์มถ่ายรูปเจออยู่ในห้องมืดบ้านแฟนสาวเว่ยเสี่ยวจิน เว่ยเสี่ยวจินสะกดรอยตามผมซ้ำยังถ่ายรูปผมในขณะโทรศัพท์อีก เขากำลังทำอะไร ดูเหมือนว่าที่มีหลานทำท่าทางแปลกๆก็เพื่อดึงดูดความสงสัยของฉันล่อให้เข้าไปในตู้โทรศัพท์สาธารณะแบบนี้ฉันถึงได้ถูกถ่ายรูป มีหลานรู้ว่าผมคิดจะทำอะไร หลังจากเฉาโยนโทรแจ้งตำรวจการตอบสนองของพวกเขาก็เพื่อยืนยันข้อกล่าวหาที่หลิงหานใส่ร้ายผม ตอนแรกผมคิดว่า ผมกำลังวางกับดักแท้จริงแล้วกลับอยู่ในกับดักคนอื่น สรุปว่าหลิงหานยังเหนือชั้นกว่าสินะ ดังนั้นหลิงหานถูกเปิดเผย เป็นแค่ละครตะกะแตนจับจักรจั่นนะสิ เขาใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อคุณ รอให้คุณเปิดไพ่จนหมดหน้าตักก่อน แล้วค่อยใช้รูป2 ใบนั้นเพื่อให้ตัวเองรอดช่างเป็นแผนซับซ้อนที่ฉลาดจริง ๆ เย่หมิง คุณวาดภาพประกอบของรูป2นั้นให้ผมที โดยเฉพาะเชิงตำแหน่งยิ่งแม่นยำยิ่งดี รูป2 ใบนี้สำคัญมาก ครั้งนี้คุณช่วยผมได้มากจริงๆ ส่วนเรื่องที่เหลือผมจัดการเอง คุณไม่ต้องเข้ามายุ่ง โอ้ แล้วอีกอย่าง เมื่อตอนบ่ายหงเซินไปห้องเก็บหลักฐาน เพื่อเอากระเป๋าของจางเซียนเฉิง เขาเอาของจางเซียนเฉิงไปทำไม จางเซียนเฉิงคนนี้เป็นใครกันแน่ คุณคิดว่าตัวตนของเขาน่าสงสัยเหรอหรือว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์ด้วย มีความเป็นไปได้สูงมาก เขาเอาชีวิตไปบังกระสุนให้หงเซินแต่ก็ยังน่าสงสัย แต่ว่าหัวหน้า ถ้าเป็นเรื่องจริงงั้นสาขาเราก็น่าขำมาก หัวหน้าแผนกถูกสงสัยว่าเป็นสายลับญี่ปุ่น หัวหน้าทีมปฏิบัติการที่มีอนาคตไกล ถูกสงสัยว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ใครเชื่อถือได้ใครเชื่อถือไม่ได้ มีแต่ผีเท่านั้นที่รู้ ผมเห็นด้วยกับรองหัวหน้า มีรายละเอียดหนึ่งพิสูจน์ได้ว่าการคาดเดาของเขาถูกต้อง คือวันนี้ก่อนที่หวินหงเซินจะออกจากสาขา ได้รับโทรศัพท์จากจิงอีสาวรับใช้ที่บ้านของเขา ผมคิดว่าวันนี้ก่อนที่หลิงหานจะไป น่าจะรายงานกับหัวหน้าแล้ว นี่บันทึกการโทรครับ ดูสิ คุณว่าเรื่องเล็กๆ อย่างได้รับกระดุมแขนเสื้อเนี่ย ไม่จำเป็นต้องโทรบอกหวินหงเซินเลย สาวใช้จิงอีต้องรู้ว่า ตัวตนที่หวินหงเซินเป็นคอมมิวนิสต์ถูกเปิดเผยแล้ว ดังนั้นจึงโทรมาเตือนเขาแน่ วินหงเซิน
หัวหน้า เขารู้ได้ยังไงว่าวินหงเซินถูกเปิดเผย พาจิงอีและกระดุมแขนเสื้อกลับมาให้หมด ฉันอยากได้แบบมีชีวิต ครับ จะถือโอกาสคนบ้าตระกูลหวินเลยหรือเปล่าครับ นายโง่หรือไง นายอยากทำเสียงดังขนาดนั้นกลัวว่าคนอื่นจะไม่รู้ใช่ไหมฮะ เข้าใจครับ พวกนายเอาไปก่อน ฉันจะเข้าห้อง งั้น น้ำ ก็เร็วๆหน่อย หัวหน้า ฉันเอง เกิดอะไรขึ้น ชาวใช้ของหัวหน้าหวินเหมือนจะมีปัญหา หัวหน้าสาขาให้เราไปจับเขากลับมา ถ้าเขาถูกเราจับมาแบบมีชีวิต แล้วหัวหน้าหวิน เธอไม่ต้องยุ่งเรื่องคนอื่น ทำหน้าที่ให้ดี อย่าสร้างปัญหาให้ตัวเอง วินหงเซินไม่เชื่อว่าคนที่ถ่ายรูปคือเว่ยเสี่ยวจุนเนื่องจากหัวหน้าของหมี่หลานคือคุณอูดังนั้นระดับการรักษาความลับเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเธอน่าจะสูงมากลิงหานกับหมี่หลานไม่มีทางปล่อยให้คนรอบข้างอย่างเว่ยเสี่ยวจุนเข้ามาแทรกแซงปฏิบัติการในวันนั้น คนที่ถ่ายรูปน่าจะเป็นหมี่หลานเอง คุณซ่อนอยู่ที่นี่เอง มีหลานเป็นส่วนสำคัญที่สุดในแผนต่อจากนี้ของวินหงเซินแต่หลังจากเธอโทรไปแล้วก็หายตัวไป เห็นได้ชัดว่ามีหลานมีห้องปลอดภัยที่ซ่อนอยู่ ห้องปลอดภัยนี้อยู่ที่ไหน เป็นคำถามที่ยากสำหรับวินหงเซินถึงเขาจะแน่ใจมานานแล้วว่ามีหลานกับคุณอูต้องติดต่อกันผ่านตู้โทรศัพท์สาธารณะนี้ แต่ตอนนี้เขากลับคิดไม่ถึงว่าห้องปลอดภัยของมีหลานจะอยู่ใกล้กับตู้โทรศัพท์นี้ ที่พักอาศัยแถบนี้มีความซับซ้อน มีผู้คนคับข้างเป็นสถานที่ซ่อนตัวที่ดีมากจริงๆ อีกอย่างมันอยู่ตรงข้ามกับตู้โทรศัพท์สาธารณะ สามารถจับตาดูสถานการณ์ตรงตู้โทรศัพท์ได้ตลอดเวลา รูป2 ใบที่หลิงหานให้มา ถึงแม้จะเป็นการโยนความผิดให้วินหงเซินแต่ในขณะเดียวกัน มันก็ช่วยวินหงเซินยืนยันตำแหน่งห้องปลอดภัยของหมี่หลานได้ วินหงเซินมั่นใจมากว่า มีหลานโทรไปในเวลานี้ติดต่อกับหลิงหานไม่ได้ เพราะเขากำลังยุ่งอยู่กับการกล่าวหาว่าวินหงเซินเป็นคนคอมมิวนิสต์หลังจากมีหลานเห็นภาพวาดนั้น จะต้องคาดเดาได้ว่าวินหงเซินมีหลักฐานที่แน่นหนากว่านี้ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เธอต้องติดต่อหลิงหานให้ได้
เกิดเรื่องแล้ว ทุกคนรวมตัวกันที่จุด A เดี๋ยวนี้ นี่คือจุดประสงค์ของหวินหงเซินเขาอยากให้คุณอูกับกุยเชอร์มาอยู่รวมกัน แล้วจับกลุ่มในคราวเดียว นี่ถูกสิ ทำไมประตูถึงเปิดล่ะ ตอนที่คุณชายใหญ่กับคุณชายรองไม่อยู่บ้าน ประตูห้องหนังสือก็ปิดอยู่ตลอดนี่นา เริ่มได้ รายงานหัวหน้าเธอตายแล้วครับ ฮะ ผู้หญิงคนนี้ตายยังไม่ธรรมดา ฉันต้องรีบรายงานหัวหน้า พวกเธอคุ้มกันที่เกิดเหตุ ถ้ามีใครน่าสงสัยก็จับมาเลย ค่ะ พวกนายย้ายศพออกไป ครับ ทำไมเป็นพวกนาย2 คนอีกแล้วฮะ พวกนายมาทำอะไร ใครให้พวกนายเข้ามาฮะ ขอโทษด้วยคุณชายใหญ่ เรามาโดยไม่ได้รับเชิญ ในบ้านเกิดเรื่อง เรากำลังทำงานอยู่ โปรดให้อภัยด้วย มาโดยไม่ได้รับเชิญ ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่เล็ก บ้านฉันเกิดอะไรขึ้น จิงหวี่ถูกฆ่าค่ะ เธอว่าอะไรนะ จิงหวี่ถูกฆ่าค่ะ เหลวไหล จิงวี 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 เธอพูดจาเหลวไหล เธอบอกว่าเขาถูกฆ่า แล้วไหนศพเขาล่ะ ศพเขาอยู่ไหน ถูกคนของเราย้ายไปแล้ว ใครเป็นคนท เรากำลังสืบสวนอยู่ คุณชายใหญ่วางใจได้ เราจะรีบหาตัวฆาตกรให้เจอ คืนความยุติธรรมให้ผู้ตาย พวกเธอจะหายังไงหึหายังไง อยู่ที่บ้านฉัน รอให้ฆาตกรนั่นเข้ามาติดกับเองเหรอ คิดว่าฆาตกรนั่นจะโง่เหมือนพวกเธอเหรอ ระวังคำพูดด้วย มันเวลานี้แล้ว ยังจะวางมาดเป็นคุณชายใหญ่อีก ำอยากจะโดนอีกใช่ไหม โอ๊ย พูดให้มันน้อยๆหน่อย ให้ตายสิวะ เฮ้ยพูดมา ไม่ต้อง บอกฉันมา มันคือเวลาอะไร ตอนนี้มันคือเวลาอะไร ก็ฉันอยู่บ้านตัวเอง ฉันต้องดูแลเวลาบ้าบออะไรอีก
ตระกูลหวินของเราไม่มีกฎแบบนี้ เราได้รับคำสั่งคุ้มกันที่เกิดเหตุ มันเป็นหน้าที่ ฉันไม่สนว่าพวกเธออยากทำอะไร ตอนนี้หน่วยข่าวกรองอยู่ในบ้านตระกูลหวิน ไม่สามารถมาชี้นิ้วสั่งได้ ออกไป พวกเราทำหน้าที่อยู่ ออกไป นายอยากโดนด้วยใช่ไหมฮะ อยากชักปืนงั้นเหรอ ชักสิ เราออกไปเฝ้าข้างนอกก็ได้ แต่ว่าคุณชายใหญ่ ฉันต้องขอเตือนคุณว่าที่เกิดเหตุทั้งหมดที่ยังไม่ได้ถูกทำลาย มันสำคัญมากต่อการสืบหาความจริงของเรา ถ้าหากคุณอยากหาฆาตกรที่ฆ่าจิงหวีได้เร็วๆ ก็อย่าแตะต้องของในบ้านคุณ โดยเฉพาะห้องหนังสือ ไปกันเถอะ ไป ฉันจะดูว่าใครกล้าเข้ามาอีกฮะ ตอนที่พวกเราไปถึงสาวใช้จิงอีเพิ่งจะหมดลมหายใจ น่าจะเป็นเพราะพวกเรามาทำให้ฆาตกรหนีไป หรือว่า เป็นคนที่ให้จิงอีโทรหาหงเซิน เขากลัวสถานะเปิดเผยก็เลยฆ่าปิดปาก มีความเป็นไปได้สูงมาก ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ผมหวินหงฉี ผมขอสายหัวหน้าเคอหน่อย หวินหงฉี ขอสายหัวหน้าเหรอ หัวหน้ากำลังประชุมอยู่ มีเรื่องอะไรบอกผมก็ได้ งั้นรบกวนคุณยืนข้างๆหัวหน้าเคอด้วย คุณจะได้ไม่ต้องพูดซ้ำสอง คุณมีเรื่องอะไร หวินหงเซินทำผิดเรื่องอะไรกันแน่ เรื่องนี้เราไม่สะดวกบอก แต่ว่าคุณวางใจได้ หัวหน้าไม่มีทางใส่ร้ายเขาแน่ เขาไม่ได้ใส่ร้าย งั้นคงเป็นคนอื่นที่ใส่ร้ายสินะ หลิงหานใช่ไหม นี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะถามได้นะ สรุปว่าเขาสร้างเรื่องอะไร มากล่าวหาหงเซิน หวินหงฉี เหตุผลที่ผมฟังคุณพูดไร้สาระอยู่ตอนนี้ ก็เพราะเห็นแก่นายท่านหวินและพ่อคุณนะ อย่าได้คืบแล้วจะเอาศอก พ่อผมถูกคนญี่ปุ่นฆ่าตาย พวกเรามีความแค้นกับคนญี่ปุ่น หลิงหานคงไม่โง่ถึงขนาดโยนความผิดให้หงเซินเป็นคนขายชาติ แล้วเป็นอะไรล่ะ พรรคคอมมิวนิสต์เหรอ ผมพูดแค่นี้แหละ คุณจะคิดยังไงก็ช่าง เซียวเตา คุณชาย คุณชายใหญ่ ทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะครับ เรื่องในตอนนี้ยิ่งคนรู้มากขึ้นก็ยิ่งกดดันหน่วยข่าวกรองทหาร และพวกเราจะเหลือโอกาสให้ชนะได้บ้าง ผมเข้าใจแล้ว ผมจะไปจัดการเดี๋ยวนี้